มาแล้วครับวันนี้พามาดูปลาหมึกหย่องเชอรี่นะครับผมนะเนื้อที่ใช้ทำนี่ก็จะเป็นเนื้อของปลาหมึกนะผมเป็นเนื้อของส่วนลำตัวนะครับผมนะเอามาทำเป็นหมึกหย่องเชอรี่สีเนี่ยก็จะออกสีแดงๆครับผมแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของเชอรี่แล้วก็จะมีรสเผ็ดที่ปลายลิ้นนิดนึงนะครับผมนะรสชาติก็จะแตกต่างจากหยองหนังพอสมควรครับผมนะอ่าส่วนใครที่สนใจอยากลองนะผมนะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะว่ามันไม่เหมือนกับหยองหนังแน่นอนครับ